ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ personal brand กันโดยผมได้มีประสบการณ์การทำคอนเทนต์อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมามากถึง3 ปีแล้วผมอยากจะขมวดทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ผมรู้ในหัวข้อ personal brand เนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนกันซึ่งเราจะครอบคลุมกันในเรื่องของ personal brand คืออะไรและทำไมมันถึงสำคัญเป้าหมายในการสร้าง personal brand 3 ก็คือเรื่องของวิธีการสร้าง personal brand ซึ่งเป็นส่วนที่ผมว่าสำคัญมากๆและใครที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นหรือว่าอยู่ในช่วงที่แบบเรียนรู้มาสักพักแล้วเนาะผมจะครอบคลุมเนื้อหาที่เหมาะกับคุณมากๆเลยและสิ่งถัดมาคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันเกี่ยวกับเรื่องของการปั้น personal brand และอย่างสุดท้ายครับใครคือกลุ่มคนที่เหมาะมากๆในการปั้น personal brand ในปี 2025 นี้ถ้าเกิดฟังเนื้อหาแล้วรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะผมอยากให้ลองฟังจนจบนะครับแล้วผมเชื่อเลยว่าเนื้อหาที่ผมได้แชร์หลังจากนี้คุณจะสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทั้งเรื่องของการปั้นแบรนด์ส่วนตัวหรือปั้นแบรนด์สำหรับธุรกิจอย่างแน่นอนครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยก็คือเรื่องของ personal brand คืออะไรสำหรับหลายๆคนเนาะที่รู้สึกว่าได้ยินมาบ่อยแล้วว่าเฮ้ยต้องมี personal brand นะ personal brand เป็นเรื่องที่สำคัญแต่คำถามคือถ้าเรานิยามความหมายของ personal brand จริงๆเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงกันแน่ซึ่งตัวผมเองเนาะจะยึดนิยามจากช่องหนึ่งที่ต่างประเทศชื่อว่า The Future นะครับเจ้าของคือคุณคริสโดแล้วเขาได้มีการสัมภาษณ์คนหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องแบรนด์มากมาจากหนังสือ The Brand Gap แล้วเขานิยามว่า personal brand เนี่ยมันมีความหมายว่า perception หรือก็คือมุมมองของคนอื่นที่มีต่อคุณนั่นเองคราวนี้ถ้าหากเราลงมาคิดในระดับที่มันดีเทลมากขึ้นดูนะถ้า personal brand ของเรามันคือสิ่งที่คนอื่นมองเราเนี่ยแสดงว่า personal brand ของเราไม่ได้มีแค่แบบเดียวแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่เข้ามาดูเราเนี่ยนิยามเราว่ายังไงและแน่นอนครับคนที่ติดตามเรามันก็คงไม่ใช่แค่หลักหน่วยหรือหลัก10ใช่ไหมแต่เราก็คาดหวังหลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนถึงไปถึงหลักล้านด้วยซ้ำและคนเหล่านั้นครับแต่ละคน1 ล้านคนที่มองเราเข้ามาจะมีภาพ perception ต่อเราที่ไม่เหมือนกันเลยและนั่นมันเป็นคีย์ที่สำคัญมากเพราะในเมื่อถ้าหลายคนมองเข้ามาแล้วไม่เหมือนกันเลยเนี่ยแสดงว่าครับถ้าหากเราทำ personal brand ไปนะสมมติแล้วเราเกิดได้รับ bad feedback เข้ามาเกิดดราม่าเกิดคอมเมนต์ไม่ดีเข้ามาอยากให้รู้ไว้ครับว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆและการที่คนคนนึงบอกว่าคุณไม่ดีแล้วเขาไม่ชอบคุณเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนอื่นอีกไม่รู้กี่พันคนเขาจะไม่ชอบคุณเหมือนกันเพราะต่างคนต่างมีมุมมอง perception ต่อคุณที่ไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นผมอยากแชร์ส่วนนี้ก่อนนะว่าการที่ต่างคนมีความคิดหลายแบบเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะไม่มีทางที่คนแต่ละคนจะมองคุณเหมือนกันในด้านเดียวกันคราวนี้ส่วนต่อไปว่าทำไม personal brand ถึงสำคัญหลังๆมาเนี่ยคนพูดเรื่องว่า personal brand มันสำคัญเพราะว่ามันถูกเอามาเชื่อมโยงกับโลกธุรกิจมากขึ้นจริงๆครับ personal brand ถ้าเรากลับไปที่นิยามของมันเนาะมันคือ perception หรือว่ามุมมองที่คนอื่นมีต่อคุณจริงๆแล้วเราทุกคนต่างมี personal brand อยู่แล้วเรามีเพื่อนเรามีสังคมต่างๆทุกคนต่างตัดสินเราในแบบที่เขามีมุมมองต่อเราแต่เหตุผลที่ personal brand มันสำคัญและคนพูดถึงกันมากขึ้นเนี่ยเพราะมันมีเรื่องของการมาของโซเชียลมีเดียที่เราเห็นแล้วว่าคนตัวเล็กอย่างเราทุกคนแต่ละคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่สามารถเริ่มหยิบกล้องขึ้นมาแล้วพูดและแชร์สิ่งที่เรากำลังสนใจหรือแชร์สิ่งที่เราเชี่ยวชาญได้และการทำแบบนั้นครับมันทำให้เหมือนกับว่าเรามีเหมือนช่องทีวีเล็กๆเป็นของตัวเองแล้วเราสามารถแชร์ความรู้แชร์สิ่งที่เราสนใจและเมื่อเราสามารถแชร์ได้แล้วมันไปทัชใจใครบางคนสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือมันคือเรื่องของอิทธิพลครับพอเราเริ่มมีอิทธิพลหรือว่ามี influence เนี่ยเมื่อนั้นถ้าหากคนติดตามเราเขารู้สึกหลงใหลและชอบเราจริงๆเราจะเหมือนกับ celebrity ท่านหนึ่งที่เวลาเราออกสินค้าอะไรเราเริ่มต้นธุรกิจอะไรมันจะมีแนวโน้มสูงมากที่คนอยากจะอุดหนุนเรามากขึ้นถ้าผมจะนิยามเหตุการณ์ที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่เนี่ยมันคือการที่เราใช้ชีวิตแบบที่โอกาสวิ่งเข้าหาเราครับสิ่งเนี้ยมันเลยสำคัญมากเมื่อก่อนถ้าเราย้อนกลับไปหลายคนที่เริ่มต้นธุรกิจเขาจะต้องทุ่มเทหนักมากในการวิ่งหาโอกาสวิ่งหา opportunity วิ่งหาลูกค้าแต่ในปัจจุบันครับถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่มี personal brand ที่แข็งแรงแล้วมันถูกสร้างมาด้วยความตั้งใจในแบบที่คุณแบบชัดมากว่าคุณอยากให้ personal brand คุณมีหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยแล้วคุณ build ออกมาในรูปแบบที่คุณสามารถดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ใช่ดึงดูดกลุ่มคนที่คุณอยากให้ติดตามคุณจุดนั้นแหละครับคุณจะเป็นฝ่ายที่ไม่จำเป็นต้องวิ่งหาโอกาสแต่โอกาสจะวิ่งเข้าหาคุณนี่คือสิ่งที่ผมใช้เวลา3 ปีที่ผ่านมาในการสร้างแล้วกันโดยตอนนั้นในวันที่ผมเริ่มต้นนะผมมีเป้าหมายของการอยากจะอินสไปร์คนอายุใกล้เคียงกันหรือว่ารุ่นน้องกว่าหรือก็คือเด็กรุ่นใหม่นั่นเองในเรื่องของการอินสไปร์ให้เขาออกไปทำในสิ่งที่มีความสำคัญกับเขาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าในส่วนนั้นผมค่อนข้างแฮปปี้กับผลลัพธ์ของตัวเองนะผมได้ทำคลิปที่แชร์เจอร์นี่ของตัวเองว่าชีวิตผมเป็นยังไงแล้วผมเคยมีความฝันอะไรแล้วตอนนี้ผมทำสำเร็จแล้วผ่านการที่เคยเข้า The Library ได้มีโอกาสไปทำงานกับพี่ละอ
อ้อนได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้คนมากมายเลยแล้วก็ออกมาทำช่องนี้เป็นของตัวเองและเริ่มต้นทำสินค้าที่ผมรู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับตัวเองในอดีตและพอผมทำออกมาสินค้านั้นเนี่ยสามารถขายได้และทำเงินมากถึงหลักแสนจากช่องที่มีผู้ติดตามเพียงแค่ตอนนี้ก็ 4,000 ซับใช่ไหมและสิ่งที่พีคมากๆคือเวลาที่ผมไปคุยกับคนเหล่านี้ว่าทำไมเขาถึงซื้อสินค้าผมเชื่อไหมครับตัวตนของคนที่เขามาซื้อผมอ่ะมันสะท้อนตัวตนของผมในอดีตเยอะมากๆเพราะผมเอาเรื่องราวของตัวเองเนี่ยเอามาแชร์เอาออกมาเล่าแล้วเมื่อนั้นผมจะเริ่มดึงดูดคนที่เริ่มเชื่อสิ่งเดียวกันหรือว่ามีปัญหาเดียวกันกับผมเข้ามามากขึ้นเพราะผมจะเหมือนกับคนที่เหมือนผ่านน้ำร้อนมาก่อนและกลายเป็นไกด์ที่เขาเชื่อว่าผมจะสามารถช่วยเขาได้จะเห็นนะว่าถ้าหากผมไม่เริ่มต้นทำช่อง YouTube ผมไม่ได้ปั้น personal brand ของตัวเองเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็คงไม่มีโอกาสเลยที่ผมจะสามารถสร้างผู้ติดตามขนาดนี้ได้และสร้างสินค้าแล้วก็สามารถทำเงินได้มากขนาดนี้ด้วยนี่คือพลังของ personal brand ที่มันสำคัญมากและอยากเชียร์ให้เห็นว่าแม้แต่บุคคลระดับโลกครับเขาก็โฟกัสเรื่องของ personal brand กันทุกคนที่คุณรู้จักไม่ว่าจะเป็นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก อีลอน มัสก์ถ้าย้อนกลับไปสมัยนู้นที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็คือสตีฟ จ็อบส์หรือว่าคนที่แบบเป็นยูทูบเบอร์ณปัจจุบันอาลีอับดาวแดนโคแต่ละคนครับถ้าคนไทยด้วย PCK พี่ท็อปจิรายุทธพี่เขาทุ่มเวลาในการปั้น personal brand ของเขามากเพราะเขารู้ครับว่าเมื่อเรามีชื่อเรามีสตอรี่บางอย่างที่ผู้คนรู้จักเราและเราสามารถโดดเด่นในเรื่องราวหรือในด้านใดด้านหนึ่งได้ในอุตสาหกรรมหนึ่งเมื่อนั้นครับเราจะเปรียบเสมือนกับคนที่เป็นคนที่ดึงดูดโอกาสแล้วเราไปจับอะไรเนี่ยสิ่งนั้นจะรุ่งหมดเลยเพราะสิ่งที่เรามีครับมันคือสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังมากๆก็คือความสนใจของผู้คนนั่นเองความสนใจของผู้คนถ้ามันไปทางไหนเราก็มีโอกาสที่จะสามารถ make money ได้เนาะอันนี้ก็ปกติมากๆถ้าเราย้อนกลับไปทีวีโอ้โหเมื่อก่อนการชาร์จค่าตลาดมันแพงมากเพราะความสนใจของผู้คนมันมีราคาและถ้าทุกวันนี้ครับเราสามารถสร้างความสนใจของผู้คนให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้เราจะเป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลแล้วก็มีราคามากๆเราสามารถทำสินค้าเองก็ได้ไปคอลแลบก็ได้ไปเปิดธุรกิจใหม่ก็ได้และจะมีกลุ่มคนที่เขาจะคอยอยากติดตามอยากซัพพอร์ตเราอยู่เสมอครับส่วนถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงมันก็คือเรื่องของเป้าหมายในการทำ personal brand เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าการมี personal brand เนี่ยมันจะทำให้โอกาสวิ่งเข้าหาเราแทนที่เราจะวิ่งเข้าหาโอกาสแต่ทีนี้เราจำเป็นจะต้องชัดมากๆว่าเราอยากมี personal brand ไปทำไมเพราะอย่างที่ผมบอกนะว่า personal brand มันเป็นเพียงแค่ perception หรือว่ามุมมองที่คนอื่นมีต่อคุณแต่การที่คุณมาทำบนโซเชียลมีเดียเนี่ยคือคุณกำลังทำให้คนแค่มากกว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณรู้จักแต่มันคือคนระดับประเทศเลยแต่ด้านภาษาอังกฤษก็คือไปถึงระดับโลกที่คนจะรู้จักคุณมากขึ้นแต่จุดที่สำคัญก็คือคุณต้องชัดเจนมากว่าคุณอยากจะปั้น personal brand ไปในด้านไหนเพราะถ้าหากคุณมีเป้าหมายของการอย่างเช่นการทำธุรกิจคุณก็ต้องชัดมากว่า personal brand ของคุณเวลาคนมองมาคนส่วนใหญ่ต้องมองว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจบางอย่างหรือเป็น expert หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่จะช่วย benefit หรือว่าช่วยสร้างผลประโยชน์ให้กับธุรกิจของคุณได้หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากสร้าง personal brand เพื่อเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองในการที่ว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถเป็น content creator หรืออะไรได้นั่นก็สามารถทำให้เขาทำ content หรือปั้น personal brand ไปในเวนั้นได้ที่ถ้าหากวันหนึ่งเขาอยากเปลี่ยนใจมาปั้นธุรกิจแล้วเชิญชวนคนมาเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยเพราะคนส่วนใหญ่ที่ติดตามเขาจะมองว่าเขาคือกลุ่มคนที่เป็น lifestyle creator มันก็คงจะแปลกใช่ไหมถ้าคน lifestyle creator อยู่ดีๆมาทำธุรกิจแบบ expert business มาสอนคนด้านการทำคอนเทนต์มันจะดูขัดแย้งกันหน่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือเราต้องชัดมากๆนะว่าเราอยากทำไปทำไมถ้าสตอรี่ผมนิดนึงแล้วกันในตอนที่ผมเริ่มต้นผมชัดมากเลยว่าผมอยากจะเป็นแนวฟิลคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ออกมา document journey ตัวเองที่ออกมา inspire คนที่อยู่ในสเตจเดียวกันกับผมให้สามารถลงมือทำกับสิ่งที่มันมีความหมายกับเขาได้มากขึ้นหรือไม่ก็คือพวกการทำคอนเทนต์การปั้นแบรนด์หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ทีนี้ครับพอผมเริ่มปั้นมาสักพักหนึ่งผมจะเริ่มสังเกตแล้วว่าโอเคผมดึงดูดกลุ่ม target ถูกคนแล้วแต่ตอนเนี้ยเผอิญว่าผมเริ่มมีเป้าหมายใหม่เป้าหมายของการทำให้การแบรนด์ของผมเนี่ย move ไปในเรื่องของการทำ business มากขึ้น move ไปในเรื่องของการเข้าไปช่วยผู้ประกอบการปั้น personal brand เขามากขึ้นเพื่อ scale ธุรกิจตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือจากการที่ผมได้คุยกับผู้ติดตามผมนะครับที่ผมมี community ส่วนตัวในการดึงผู้ติดตามของผมที่แบบเป็นฐานแฟนแบบ true fans เข้ามาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอผมเปลี่ยนแนวคอนเทนต์เขาก็รู้สึกได้นะครับว่าเฮ้ยคุณวินเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเตรียมตัวไว้เลยว่าเราต้องชัดมากๆว่าเป้าหมายของเราคืออะไรถ้าตอนแรกเป้าหมายคือการแค่แชร์ journey ถึงจุดๆนึงครับเวลาเราเริ่มเปลี่ยนกังหันเรือไปอีกทางนึง
คนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปเพราะความคาดหวังที่เขามีต่อเราก่อนหน้านี้มันเป็นเวนี้นะแต่พอเราเลือกที่จะเปลี่ยนเวเขาจะไม่ให้กลุ่มผู้ติดตามของเราเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากในส่วนถัดไปมันก็คือเรื่องของ how to แล้วว่าเราจะสามารถปั้น personal brand ยังไงได้บ้างโดยผมจะเอาจากประสบการณ์ของผมตลอด3ปีที่ผ่านมาในการเรียนรู้จากช่องอื่นๆหนังสือมากมายแล้วก็จากประสบการณ์ตัวเองเนาะเอามาย่อยแล้วก็มาแชร์ทุกคนฟังโดยผมจะเริ่มจากเฟสของการทำ personal brand ก่อนโดยผมจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด3เฟสด้วยกันเริ่มต้นที่เฟสแรกครับมันคือเฟสของคนที่เพิ่งเริ่มต้นมากๆใครที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วแบบอยากจะทำคอนเทนต์แต่ยังไม่เคยเริ่มมาก่อนนะแล้วอยากปั้น personal brand เนี่ยนี่คือเฟสที่สำคัญมากสำหรับคนครับเฟสนี้จะมีชื่อว่า get going คือช่วงเวลาของการที่ว่าอยากให้คุณเนี่ยเริ่มต้นลงมือทำปั้นแบรนด์ของคุณไปเลยและในการที่เราจะสามารถปั้นแบรนด์ได้หรือการขยายให้คนเห็นคุณมากขึ้นได้เพื่อให้เขามีมุมมองต่อคุณเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นเรื่องของคอนเทนต์ครับคืออยากให้เริ่มต้นทำคอนเทนต์ไปก่อนเลยโดยอาจจะคำนึงหรือไม่คำนึงถึงเป้าหมายก็ได้เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะคืออยากให้เราเริ่มคุ้นชินกับไอเดียของการถ่ายคลิปตัวเองหน้ากล้องพูดกับกล้องที่ปกติเราไม่ได้ใช้เวลาพูดด้วยซ้ำแล้วมันแปลกมากเอาจริงมันใช้เวลานานมากในการที่เราจะคุ้นเคยกับการพูดกับกล้องคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คืออยากให้คุ้นเคยกับการสื่อสารกับกล้องก่อนว่าท้ายที่สุดแล้วถึงแม้เราจะพูดคุยกับกล้องเราก็กำลังคุยกับคนอยากให้รู้ว่ามันใช่ไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการหรือเปล่าในการออกมาอยู่หน้ากล้องเพราะบางคนอาจจะพอมาลองทำสักแป๊บนึงแล้วรู้สึกว่าจากความฝันที่เคยอยากเป็นยูทูบเบอร์แต่พอพูดหน้ากล้องแล้วรู้สึกไม่ใช่ตัวเองเลยว่ะไม่ทำดีกว่านึกออกใช่ไหมคืออยากให้อยู่ในเฟสของ get going ก็คือการลองลงมือทำโดยไม่คิดอะไรก่อนอยากให้ลองลงสัก 4-5 คลิปก่อนเพื่อเหมือนกับได้ลงมือทำได้รับประสบการณ์แล้วดูว่าเราฟีลยังไงวะเรารู้สึกยังไงวะในการอัดตัวเองหน้ากล้องเพราะบางคนเนี่ยไม่ได้จริงๆนะหรือบางคนถ้าพูดคนเดียวหน้ากล้องไม่ได้ก็จะหาเพื่อนหรือหาคนมานั่งพูดคุยด้วยเขาก็จะโฟลว์เป็นธรรมชาติมากขึ้นหลักๆเฟสนี้คือลองให้รู้ลองลงมือทำให้มากๆเพื่อจะได้สัมผัสว่าเฮ้ยวายมันเป็นยังไงแล้วถ้ารู้สึกว่าโอเคมันใช่แล้วอยากไปต่อจริงๆแล้วอยากซีเรียสมากขึ้นผมจะนำพาไปสู่เฟสที่2ครับก็คือเฟสของ get good คือเฟสของการที่เราอยากจะพัฒนาคลิปในรูปแบบที่มันอยากจะจริงจังมากขึ้นละอยากจะทำคลิปให้มันดีขึ้นดูแบบ professional มากขึ้นอยากจะลงบ่อยขึ้นอยากจะมีเป้าหมายมากขึ้นแล้วว่าคลิปที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อพูดคุยกับกลุ่ม audience กลุ่มนี้หรือทำเพื่อทำให้แบรนด์เราเนี่ยมันชัดมากขึ้นและมีจุดประสงค์มากขึ้นนั่นเองนี่เป็นเฟสที่หลายคนจะอยู่ตรงนี้กันสักพักหนึ่งเลยในการที่เราจะทำให้ช่องเราเติบโตมากขึ้นปั้นแบรนด์ปั้นผู้ติดตามปั้นกลุ่มลูกค้าเนาะและเป็นช่วงเวลาที่แบบผมอยู่ในเฟสเนี้ยประมาณแบบปีกว่าหรือ2ปีเลยเนาะซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ผมว่าต้องลงคลิปประมาณ let's say 10 ถึง 100 คอนเทนต์ประมาณนี้ผมว่ากำลังดีในการที่เราจะสามารถ get good เกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์เพื่อต่อยอดไปเรื่องของแบรนด์ได้มากขึ้นและอย่างสุดท้ายครับเฟสสุดท้ายในการปั้น personal brand เราเนาะมันคือเฟสของการ get smart ครับ get smart เนี่ยมันจะเริ่มเป็นส่วนที่จริงจังมากขึ้นแล้วเราจะต้องเริ่มคิดไปในเรื่องของการ make money จากแบรนด์เรามากขึ้นนี่จะเป็นเฟสที่ผู้ประกอบการหลายคนอยากจะทำกันและบางคนอาจจะมี misconcept หรือเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเปิดมาปุ๊บเราอยากจะ get smart เลยแต่มันยากมากที่เราจะ get smart ตั้งแต่วันแรกเพราะเรายังไม่เข้าใจฟีลของการทำคอนเทนต์ในทุกๆวันหรือว่าในทุกๆอาทิตย์อยู่เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ start เริ่มต้นที่เฟสที่1ก็คือเฟสของ get going หรือว่า get good ก่อนแต่พอเราจริงจังแล้วพอเรา get feel แล้วว่าการทำคอนเทนต์มันเป็นยังไงโซเชียลมีเดียแต่ละแพลตฟอร์มเป็นยังไงและอยากจริงจังมากขึ้นเฟสของ get smart ครับมันคือการที่เราทำทุกอย่างเนี่ยเป็น system มากขึ้นอาจจะมีตารางการอัดคลิปแบบ1อาทิตย์ก็คืออัด1วันแล้วอัดทั้งอาทิตย์เลยเพื่อเราจะได้ประหยัดเวลามากขึ้นมีระบบต่างๆที่เราไปซื้อมาเพื่อทำให้สามารถออโตเมตการลงโพสต์ได้ทำให้เราสามารถหาไอเดียคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นทำทุกอย่างเป็นระบบมากขึ้นและโฟกัสไปที่เรื่องของการคุยกับกลุ่มลูกค้าให้ตรงจุดมากๆเพื่อทำยอดขายจากการมีแบรนด์ของเรานั่นเองซึ่งส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่ดีเทลมากๆแล้วผมสามารถคุยได้เยอะมากเลยและผมอาจจะมาทำคลิปเป็นวิดีโอถัดไปเนาะถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องนี้ก็กด subscribe แล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจอยากจะฟังเรื่องของเฟส get smart มากขึ้นก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาแชร์วิธีการเพิ่มเติมให้ครับตอนนี้เราได้รู้เรื่องแต่ละเฟสของการปั้น personal brand หรือว่าการทำคอนเทนต์แล้วว่ามันมีทั้งหมด3เฟสด้วยกันส่วนถัดมามันก็คือเรื่องของวิธีการสร้างเนาะวิธีการสร้างจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบยากขนาดนั้นเลยครับจริงๆมันก็คือคำว่าการทำคอนเทนต์นั่นเองแต่ทีนี้ผมอยากทำให้ทุกคนเห็นภาพก่อนว่าการทำคอนเทนต์ในที่นี้เราจะต้องเคลียร์มากๆว่าคอนเทนต์ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคืออะไรเพราะหลายคนจะมีรูปแบบคอนเทนต์หลายแบบมากที่เราอยากจะทำเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ก็ได้หรือเป็นแบบเอ็กซ์เพรสแชร์ความรู้จ๋าๆเลยก็ได้ท้ายที่สุดครับไม่ว่าเราจะทำแบบไหนสิ่งสำคัญคือเราต้องกลับมาเคลียร์ให้ได้ว่ากลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มคนดูที่เราอยากจะคุยด้วยเนี่ยเข
เขาคือใครกันแน่เพราะท้ายที่สุดแล้วนะสิ่งที่ผมมองนะในมุมผมคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นเหมือนกับสะพานครับที่เชื่อมระหว่างสินค้าหรือบริการที่เรามีหรือว่าเรื่องราวหรือว่าตัวตนของเรากับกลุ่มคนดูที่เราอยากจะจับเขาหรือว่ากลุ่มคนดูที่เราอยากจะพูดคุยกับเขาและคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นเพียงสะพานที่เชื่อมระหว่าง2สิ่งนี้เข้าด้วยกันถ้าหากเราทำคอนเทนต์ในแบบที่เราอยากทำเราจะไม่รู้เลยว่ามันได้เชื่อมไปหากลุ่มที่เราอยากจะพูดคุยด้วยหรือเปล่าคือถ้าเกิดเราทำแบบเพื่อความสนุกในช่วงเฟสของ get going หรือว่า get good ผมว่าไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากเราอยู่ในเฟส get smart แล้วเราอยาก make money กับมันแล้วการที่เราชัดมากๆว่ากลุ่มผู้ติดตามเราคือใครและการที่เราต้องทำคอนเทนต์ที่เป็นสะพานเชื่อมไปหาคนเหล่านั้นเพื่อให้เขาข้ามมาดูบริการเซอร์วิสหรือว่าสินค้าต่างๆของเราได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและนั่นครับเลยเป็นเหตุผลว่าถ้าหากเราอยากจะปั้น personal brand ที่โดดเด่นคนเรามองมาแล้วรู้สึกว่าเราคือคนที่สามารถเป็นไกด์หรือเป็นคนที่สามารถช่วยเขาได้ในความเจ็บปวดหรือปัญหาที่เขามีเมื่อนั้นครับเราจะมี personal brand ที่ impact มากๆและคำว่า personal brand ที่ impact ผมไม่ได้แปลว่าผู้ติดตามเยอะด้วยนะผมรู้สึกว่าการมี personal brand ที่ impact หรือ personal brand ที่ดีเนี่ยคือ personal brand ที่สามารถทำเงินได้และคุยกับกลุ่มลูกค้าคุณโดยตรงครับและเพื่อที่ผมจะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยกับกลุ่มผู้ติดตามหรือกลุ่มคนดูในอุดมคติของเรามากขึ้นเนี่ยผมจะนำไปสู่ข้อถัดไปครับคือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำ personal brand สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ว้าวมากเพราะมันมาจากหนังสือที่ผมเพิ่งอ่านล่าสุดเลยก็คือ building the story brand และสิ่งที่หนังสือนี้บอกนะว่าหลายคนครับหลายคนมากๆเข้าใจผิดว่าการปั้น personal brand เนี่ยคือการที่เราเอาตัวเองเป็นพระเอกของ story บางอย่างหรือว่าเรื่องราวบางอย่างพอเราเป็นพระเอกเพราะเรารู้สึกว่าโดยธรรมชาติเนาะเราเป็นพระเอกในชีวิตของตัวเองอยู่แล้วอะใช่ไหมเวลาเราปั้น personal brand เราเนี่ยเราก็จะทำให้ตัวเองเหมือนกับตัวเราอะเด่นที่สุดแต่ทีนี้ในมุมของเวที่เรากำลังพูดคุยกับกลุ่มผู้ติดตามที่เขาอาจจะเป็นลูกค้าแล้วกันลูกค้าโดยธรรมชาติเนาะเหมือนเราทุกคนต่างมองว่าตัวเองเนี่ยคือพระเอกของสตอรี่ที่เราหรือว่าหนังที่เรากำลังเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามองกันดีๆเนี่ยแบรนด์ไหนหรือ personal brand คนไหนที่ปั้นตัวเองไม่ได้มาเป็นเหมือนพระเอกเองว่าเราต้องเด่นที่สุดเราคือคนที่รับออร่าเราได้รับแสงเยอะมากแต่กลับกันเราดันเป็นคนที่เปรียบเสมือนกับอาจารย์แต่ผมไม่อยากเรียกว่าอาจารย์หรือว่าเป็นครูมากเดี๋ยวจะเหมือนผู้สอนไปแต่เรียกว่าเป็นไกด์แล้วกันไกด์ในที่นี้คือผู้ที่สามารถนำทางเราได้ไปในทางที่เราอยากจะไปโอเคลองคิดตามนะสมมติว่ากลุ่มผู้ติดตามที่คุณอยากจะดึงมาเป็นลูกค้าในอนาคตเนี่ยแน่นอนครับการที่คนคนนึงจะเป็นลูกค้าได้แสดงว่าเขามีปัญหาบางอย่างที่อยากให้คุณช่วยใช่ไหมและเซว่าเขาเป็นตัวเอกในละครเรื่องนึงของเขาแล้วเวลาที่เขามีปัญหาเนี่ยแสดงว่าเขามีความต้องการบางอย่างอยู่เขามีชีวิตที่ปกติมากก่อนหน้านี้แต่พอเขามีความต้องการบางอย่างหรืออาจจะเจอปัญหาก็ได้แล้วเกิดความต้องการใหม่ขึ้นมาแสดงว่าเขากำลังจะเจออุปสรรคแล้วและหน้าที่ของแบรนด์ที่ดีนะในการทำ personal brand มันคือการที่เราจะต้องวางตัวเองครับเป็นเหมือนกับไกด์ที่จะคอยช่วยพาลูกค้าเราที่กำลังเจออุปสรรคเนี่ยก้าวข้ามอุปสรรคเพื่อไปถึงจุดมุ่งหมายที่เขาต้องการได้ผมอยากให้เห็นว่าเรื่องราวเนี้ยมันจะเปรียบเสมือนกับหนังเลยหนังคือเหตุการณ์ที่ตัวละครเอกใช้ชีวิตอยู่ในวันธรรมดาวันหนึ่งแต่แล้วเขาเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นแล้วเขาต้องพยายามแก้ไขเพื่อไปสู่จุดเป้าหมายที่เขาต้องการได้และแน่นอนครับเขาไปด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เขาไม่เก่งพอเขาเลยจึงมีไกด์หรือว่าคนที่จะมาช่วยเขาเสมอเลยในหนังแทบจะทุกเรื่องที่จะมาให้แนวทางบางอย่างให้แผนบางอย่างทำให้ตัวละครเองเนี่ยสามารถก้าวข้ามอุปสรรคกลายเป็นคนใหม่และออกไปพิชิตเป้าหมายหรือว่าอุปสรรคหรือปัญหานั้นและก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ได้โลกจริงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับหน้าที่ของเราในฐานะคนทำธุรกิจหรือว่าในฐานะคนทำแบรนด์เนี่ยคือการที่เราต้องวางตัวเองเป็นไกด์ที่เมื่อไหร่ที่มีตัวละครเอกหรือก็คือกลุ่มลูกค้าที่เขามองว่าเขาเกิดปัญหาเนี่ยเขาเดินเข้ามาเขาจะไม่ได้มองว่าเราคือตัวละครเอกอีกคนหนึ่งที่มาแย่งซีนเขาแต่เราเนี่ยคือไกด์ที่จะสามารถช่วยเขาพาเขาไปชนะอุปสรรคและใช้ชีวิตแบบในฝันที่เขาต้องการได้ทุกคนเห็นภาพใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับผมอยากให้ทุกคนชัดเจนตรงนี้ว่าการปั้น personal brand ไม่ใช่ปั้นว่าโอ้เราสุดยอดเราอย่างนู้นอย่างนี้แต่เราคือคนที่สามารถช่วยกลุ่มลูกค้าเราแก้ปัญหาเขาได้ถ้าคุณฟังส่วนนี้แล้วรู้สึกว่าเนื้อหามันน่าสนใจนะผมแนะนำมากๆครับหนังสือที่ชื่อว่า building a story brand เป็นหนังสือที่ผมอ่านแบบไม่ถึงครึ่งนึงอ่ะผมรู้สึกว่ามันเวอร์มากแล้วมันดีมากๆแล้วรู้สึกว่ามันสามารถนำเรื่องของ business กับเรื่องของ storytelling อ่ะมา mix กันได้แบบโคตรดีคือแบบถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมฟุ้ง
เรื่องนี้มากก็แบบผมกำลังติดระหว่างเรื่องของการเป็นคนแบบมีความเป็นอาร์ติสต์กับเรื่องของมีความเป็น business แล้วมา mix กันแต่จริงๆแล้วพอได้อ่านหนังสือเล่มนี้จริงๆโลกของ business กับโลกของศิลปะหรือศิลปินเนี่ยมันค่อนข้างเชื่อมโยงกันพอสมควรนะอันนี้ถ้าแชร์ขำๆก็คือตอนฟังสัมภาษณ์ของโทนี่โรบินส์เขานิยามตัวเองนะครับว่าเขาไม่ใช่ businessman แต่เขาเป็นศิลปินที่มาทำ business ผมรู้สึกว่ามันคือแบบความควบคู่ที่ไปด้วยกันได้แล้วผมรู้สึกชอบมากเว้ยนี้การที่เราแบบมีความเป็นคนติดๆหน่อยมีความเป็นศิลปินหน่อยและเอาด้านนี้มาใส่องค์ประกอบในการทำ business หรือว่าแบรนด์ของเราด้วยและที่แน่ๆเลยผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เราโดดเด่นมากๆเพราะความเป็นติดของเรามันมีความแตกต่างมากในแต่ละคนและเมื่อเราเอามาใส่ในแบรนด์แล้วเนี่ยมันจะทำให้แบรนด์เราตัวตนเราในโลกออนไลน์โดดเด่นมากขึ้นและผู้คนที่เชื่อและหลงใหลในเรื่องเดียวกันหรือติดปัญหาคล้ายกันกับที่เราได้แชร์ออกไปเขาจะมองว่าเราคือคนที่ผ่านน้ำร้อนมาก่อนและเราสามารถเป็นคนที่ช่วยเขาได้ครับและคราวนี้มาถึงข้อสุดท้ายใครคือคนที่จำเป็นจะต้องสร้าง personal brand และคำตอบของผมนะครับคือกลุ่มคนที่มองว่าไม่อยากให้ชีวิตตัวเองหลังจากนี้เป็นชีวิตที่ตัวเองจะต้องวิ่งเข้าหาโอกาสอย่างเดียวแต่อยากให้โอกาสวิ่งเข้าหาเราถ้าผมถามคุณเลยผ่านหลังจากนี้ไปอีก10 ปีเนาะคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่วิ่งเข้าหาโอกาสหรือให้โอกาสวิ่งเข้าหาคุณซิมเปิลไหมได้คำตอบใช่ไหมคุณอยากให้โอกาสวิ่งเข้าหาคุณอยู่แล้วไม่มีใครอยากเหนื่อยโทรหาลูกค้าเพื่อให้เขามาซื้อสินค้าคุณหรอกเราทุกคนต่างอยากมีฐานแฟนมี 1000 True Fans มีกลุ่มคนที่เราทำอะไรมามีคนรอซื้อตั้งแต่ก่อนจะผลิตด้วยซ้ำเราทุกคนอยากได้อย่างนั้นอยู่แล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดเลยว่าคุณจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนั้นหรือเปล่ามันคือการปั้น personal brand ครับคุณณปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะมีกลุ่มคนที่หลงไหลในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วก็ได้แต่ปัญหาคือมันเล็กมากอาจจะมีสเกลแค่หลักหน่วยคนวิธีการเดียวเลยที่คุณจะสามารถเปลี่ยนจากหลักหน่วยเป็นหลัก10หลักร้อยหรือหลักพันได้มันคือการออกมาพูดออกมาตะโกนออกมาทำให้โลกรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นคนยังไงคุณเป็นแบบไหนคุณช่วยอะไรเขาได้บ้างสตอรี่คุณเป็นยังไงถ้าคนมาติดตามคุณแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไงบ้างคุณต้อง deliver สารนี้ออกไปให้คนรู้ได้มากที่สุดแม้แต่คนระดับโลกถึงแม้ว่าคนจะรู้จักเขาเยอะมากแล้วเขายังทำคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆเลยแม้แต่แบบ let's say บริษัทโค้กอย่างเงี้ยเรากินกันแทบจะเป็นเรื่องปกติแล้วเขายังทำการตลาดย้ำให้คนนึกถึงแบรนด์เขาอยู่เรื่อยๆเลยแล้วทำไมเราในปัจจุบันถึงมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นจริงไหมแต่จริงๆคือมันโคตรสำคัญมากในการที่จะทำให้โอกาสเนี่ยวิ่งเข้าหาเราครับโอเคตั้งแต่เราฟังมาจากตอนต้นเนาะตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่า personal brand มันคือเรื่องของมุมมองแล้วหน้าที่ของเราคือการทำให้คนเห็นเราได้มากที่สุดเพื่อเราจะได้เพิ่มเรียกว่าสายตาที่มองเข้ามาหาเราและถ้าหากเราสามารถสร้างแบรนด์ที่แบบตั้งใจและมีความเป็นตัวเองในนั้นได้เนี่ยผมว่านะมันจะเป็นจุดที่ดีมากๆเพราะเราสามารถเป็นได้ทั้งตัวเองสร้างธุรกิจที่เราหลงไหลแล้วเราแคร์มันจริงๆเราสร้างผู้ติดตามที่ก็สนใจและแคร์ในเรื่องเดียวกับเราและมองว่าเราสามารถช่วยเขาได้และหลังจากนั้นครับโอกาสต่างๆจะวิ่งเข้ามาหาเราโดยที่ชีวิตของเราจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบและนำไปสู่ชีวิตที่ผมมองว่าเรียกว่า 4F ก็คือ Fun Freedom Flexibility แล้วก็ Fulfillment และผมว่ามันจะเป็นชีวิตที่ฟินมากๆการได้ตื่นมาได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นธุรกิจตัวเองใส่ความเป็นตัวเองลงไปการที่เราได้เห็นความรู้เรากลายเป็นสินค้าความสนใจเรากลายเป็นโปรดักต์บางอย่างและผู้คนก็แคร์สิ่งนั้นเหมือนกันกับเราด้วยนี่คือโลกอนาคตใหม่แล้วกันที่ผมว่าโลกเรากำลังชิฟไปในทางนี้มากขึ้นจากการที่ผมได้ดูสื่อจากต่างประเทศแล้วผมก็อยากจะนำสารเรื่องนี้มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะผมมองว่าผมเป็นคนที่อินมากนะการที่ได้ทำเรื่องนี้แล้วก็การได้เห็นความเป็นตัวเองออกมาสู่สินค้าออกมาสู่โซเชียลมีเดียแล้วก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเราตั้งใจมากในการสร้างสิ่งนี้และมันดันเป็นประโยชน์กับใครสักคนด้วยและชีวิตกับไลฟ์สไตล์แบบนี้เนี่ยผมก็อยากจะนิยามเป็นคำเท่ๆในมุมผมนะว่า value creator การที่เราตื่นมาได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการแชร์สิ่งที่มีความรู้การได้ให้ knowledge เยอะมากกับกลุ่มคนดูเพื่อที่พอเขาได้รับประโยชน์เนี่ยเขาก็จะกลับมาอุดหนุนหรือกลับมาซื้อสินค้าบางอย่างของเราเพื่อทำให้เราสามารถช่วยเขาได้มากขึ้นด้วยมันคือมุมมองการทำ business ที่ไม่ได้แค่หวัง profit แต่ยังสร้าง impact และยังรู้สึกว่ามี purpose กับตัวเองมากและหลังจากนี้ครับจริงๆเนี่ยผมมีแพลนจะเขียนอีบุ๊กขึ้นมาเล่มหนึ่งที่เจาะเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยและมีชื่อประมาณว่า How to Find Your Why and Build Your Brand Story เพื่อที่เราแต่ละคนเนี่ยจะสามารถค้นพบ
แก่นหรือ purpose จริงๆของเราได้ว่าจริงๆแล้วเราอยากใช้ชีวิตยังไงกันแน่และเอา core หรือแก่นตรงนั้นเนี่ยออกมาทำเรื่องของ content ออกมาทำเรื่องของ personal brand และต่อยอดเป็น business ในอนาคตเพราะเราจะได้รู้สึกว่าความเป็นตัวเราเนี่ยสามารถเอาไปทำธุรกิจสามารถเอาไปเรื่องของการต่อยอดการสร้างแบรนด์เพื่อทำเงินและโดยไม่เอาเวลาตัวเองไปขายด้วยแต่สร้างเป็น asset digital product บางอย่างที่สามารถมา leverage และสร้างความมั่งคั่งให้กับเราได้มันเป็นท็อปิกที่ผมลงไหลมากและอยากจะลองเขียนดูก็ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกว่าสนใจเรื่องนี้ก็สามารถบอกผมได้นะว่าสนใจอีบุ๊กเล่มนี้ไหมถ้าสนใจผมจะได้เร่งรีบเขียนมันให้เสร็จแล้วก็เอาออกมาแจกให้คุณฟรีๆครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยอดเยี่ยมมากเลยครับขอชื่นชมเลยก็ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องของการปั้นแบรนด์หรือว่าการทำคอนเทนต์และมีความเป็นตัวเองอยู่ในนั้นด้วยการแคร็กตัวเองเปลี่ยนคุณค่ามาทำคอนเทนต์เนี่ยผมมีคอร์สหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับมันเอาไว้นะครับก็ถ้าสนใจลองคลิกผ่านลิงก์ใต้ description ได้และถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วสนใจเรื่อง personal brand มากแสดงว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อาจจะอยากฝึกเรื่องการพูดด้วยผมได้มีการทำคลิปหนึ่งครับที่แชร์เกี่ยวกับเส้นทางเกี่ยวกับวิธีการที่ผมฝึกเริ่มต้นการพูดหน้ากล้องให้เก่งมากขึ้นเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วตั้งแต่ตอนแรกที่เข้า The Library เรื่องพูดไม่เก่งเลยถ้าคุณสนใจนะครับสามารถกดดูที่คลิปตรงนี้ได้เลยแล้วผมเชื่อเลยว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ